อีกครั้งกับสุดยอดความเร็วทางน้ำในรายการอีเดมิสึไทยแลนด์ซุปเปอร์ชาเลนจ์ 2019 พบกับสนามที่ 2 ณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมพบกับรุ่นพิเศษ เรือกระบะเครื่อง4สูบท้องถิ่น วันที่ 15-16 มิถุนายน 2562 นี้แน่นอน งานเริ่มตั้งแต่ 11 นาฬิกาเป็นต้นไป